นับเป็นการสูญเสียครั้งร้ายแรงครั้งที่2ในรอบ2 ปีของกองทัพภาคที่3ต้องสูญเสียนายทหารกล้าจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก2 ปีก่อนวันที่17 พฤศจิกายน 2557เฮลิคอปเตอร์ของคณะพลตรีทรงพลทองจีนรองแม่ทัพภาคที่3ได้เกิดอุบัติเหตุตกบริเวณบ้านดอกบัวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาในสภาพไฟลุกท่วมเสียชีวิตทั้งหมด9 รายผ่านมา2 ปีวันที่13 สิงหาคม 2559เฮลิคอปเตอร์รุ่น US-72A ลาโกต้าได้พาคณะของพลตรีนพพรเรือนจันทร์ไปตรวจพื้นที่น้ำท่วมในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ขากลับขณะที่คณะของพลตรีนพพรบินผ่านบริเวณเทือกเขาสูงในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินไปทางแม่ทัพภาคที่3ส่งทีมปฏิบัติการค้นหาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ทีมค้นหาประมาณ 400-500 นายทั้งทหารพรานกู้ภัยป่าไม้ชาวบ้านในพื้นที่แบ่งกำลังออกเป็น3 ชุดเดินปูพรมค้นหาในรัศมี 16 ตารางกิโลเมตรก็พบร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด5 รายโดยพบร่างนักบินและช่างเครื่องกระเด็นออกมาจากตัวเครื่องมีร่างของพลตรีนพพรเรือนจันทร์ท่านเดียวเท่านั้นที่ยังคงติดอยู่ในซากเครื่องพลโทสมศักดิ์แม่ทัพภาคที่3แถลงถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ว่าเบื้องต้นอาจเกิดจากลักษณะสภาพอากาศล้อฮอมีลักษณะลงกระแทกพื้นอย่างแรงไม่มีการระเบิดไม่มีไฟไหม้ไม่ใช่ลักษณะทนภูเขาและมีการปูนบำเหน็จเลื่อนชั้นเงินเดือน7 ชั้นมีการขอพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษโดยพลตรีนพพรเรือนจันทร์เป็นพลเอกร้อยเอกสุทันอ่องเมืองนักบินที่1เป็นพลโทร้อยโทนวพัฒน์มณีโชตินักบินที่2เป็นพันเอกจ่าสิบเอกชัยศักดาทาโสช่างเครื่องที่1เป็นพลโทและจ่าสิบตรีมงคลไทยรู้งานช่างเครื่องที่2เป็นพันเอกสำหรับพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่4เกิดเมื่อวันที่25 กันยายน 2501ปัจจุบันอายุ58 ปีภรรยาชื่อดร.กนิกาเรือนจันทร์อายุ56 ปีบุตรชื่อนายภาคภูมิเรือนจันทร์และนางสาวปรารถนาเรือนจันทร์พลตรีนพพรจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น19จบจากโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่30ได้รับพระราชทานยศพลตรีเมื่อเดือนตุลาคม 2557ที่ผ่านมาในตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่4เป็นนายทหารที่มีสไตล์การทำงานที่ชอบเข้าถึงพื้นที่วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาแบบทันท่วงทีเด็ดเด็ดเป็นลักษณะเฉพาะตัวปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้อย่างเข้มแข็งแก้ไขทั้งปัญหาบ่อนเด็กแว้นการจัดระเบียบสังคมด้านต่างๆพลตรีนพพรมีความสนิทสนมกับบรรดาเหล่าสื่อมวลชนทุกแขนงเป็นอย่างดีทั้งยังเป็นที่รู้จักมักคุ้นกับประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากกระทั่งเมื่อเกิดน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านพลตรีนพพรก็ไม่รอช้าขึ้นเครื่องไปตรวจสอบสถานการณ์ด้วยตนเองทันทีและนี่ถือเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตเราชาวสื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลกขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพลตรีนพพรเรือนจันทร์นายทหารประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ทุกนายในครั้งนี้อย่างสุดซึ้งพวกท่านจะอยู่ในความทรงจำและเป็นแบบอย่างในการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเราตลอดไปพันตำรวจโททวีพิจอมบุตรรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่31พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่3และเจ้าหน้าที่ปปสภาค6ร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดได้ของกลางจำนวนมากทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้สืบทราบมาว่านายสาธิตหรือโอ๊ตสังวันอายุ38 ปีเป็นชาวตำบลท่าที่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจึงได้ทำการติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน20 มัดหรือ 40,000 เม็ดในราคา 1,700,000 บาทส่งมอบกันที่ปากซอยหมู่บ้านจินราชหมู่ที่7ตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลกนายโอ๊ตได้ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียน3กไก่ดเด็ก9637กรุงเทพมหานครเข้ามาหลังจากนั้นชุดล่อซื้อจึงขอทำการตรวจสอบของกลางและพบว่าเป็นยาเสพติดจริงจึงส่งสัญญาณให้ชุดสนับสนุนทำการจับกุมในทันทีนายโอ๊ตยอมรับสารภาพว่ารับยาบ้ามาจากสายเหนือก่อนที่จะลำเลียงไปพักไว้ที่หอพักกอล์ฟวิวอพาร์ตเมนต์ข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่จึงประสานกับสภ.คลองหลวงเข้าทำการตรวจค้นและพบยาบ้าอีกจำนวน 72,000 เม็ดยาไอซ์ 3.5 กิโลกรัมรวมของกลางที่สามารถทำการตรวจยึดได้เป็นยาบ้าจำนวน 112,000 เม็ดมูลค่า 5,100,000 บาทยาไอซ์ 3.5 กิโลกรัมมูลค่าประมาณ 10,500,000 บาท
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้ตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณถนนสายพิษณุโลกลมสักขาเข้าเมืองใกล้กับเชิงเขาสมอแคลงหมู่ 11 ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้สฤษี324พิษณุโลกชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ร่องกลางถนนและมีมะนาวที่บรรทุกมาเต็มกระบะหล่นกระจัดกระจายไปทั่วถนนจากการตรวจสอบในห้องโดยสารฝั่งคนขับพบผู้ได้รับบาดเจ็บ2 รายคือนายเทพทัศน์สุขสะอาดอายุ19 ปีเป็นชาวตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกและเด็กชายธนภัทรสุขสะอาดอายุ3 ปีเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลวังทองในขณะที่เบาะนั่งฝั่งซ้ายพบศพนางดวงจันทร์สายโสภาอายุ55 ปีติดอยู่ภายในรถจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายเทพทัศน์ขับรถมาพร้อมกับนางดวงจันทร์สายโสภาผู้เป็นแม่และเด็กชายธนภัทรสุขสะอาดหลานชายเพื่อที่จะนำมะนาวไปส่งขายที่ตลาดเช้าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อถึงจุดเกิดเหตุอาจจะเกิดการหลับในเพราะเป็นช่วงทางตรงยาวหลายกิโลเมตรเกิดการเสียหลักตกลงล่องกลางถนนไปชนกับต้นไม้จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวไปต่อกันที่เรื่องของอาหารการกินกันที่ตลาดเทศบาล1ที่ชาวพิษณุโลกเรียกติดปากกันว่าตลาดใต้หรือว่าตลาดเช้าครับเป็นตลาดสดที่มีอาหารทั้งปรุงเสร็จและอาหารสดวางขายกันหลากหลายมากช่วงนี้ฤดูฝนมีอาหารพื้นบ้านที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือปูนาครับหลากหลายชนิดวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากราคาเฉลี่ยก็ตั้งแต่ชุดละ20 ถึง 30 บาทเป็นต้นไปแม่ค้าในตลาดใต้บอกว่าช่วงนี้ปูนาเริ่มที่จะออกมาจำนวนมากแล้วตามพื้นที่ทำนาต่างๆทั้งจากเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกเองบางรักจำพรหมพิรามวังทองตอนนี้มีการจับมาขายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันมากขึ้นแต่ไม่แน่ใจครับว่าปีนี้จะยังมีปูนามากน้อยสักเพียงใดเพราะเมื่อชาวนาเริ่มทำนาปูนาก็ถือว่าเป็นศัตรูพืชที่กัดกินต้นข้าวจึงมีการกำจัดปูนาแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ยังมั่นใจได้ว่าปูนาที่จับมาขายกันในช่วงนี้ไม่ได้ปนเปื้อนยาฆ่าศัตรูพืชอย่างแน่นอนสำหรับเมนูปูนาที่วางจำหน่ายกันในตลาดใต้ช่วงนี้ก็คือปูนาต้มปูนาดองราคาอยู่ที่ถุงละ20 บาทเป็นต้นไปนอกจากนี้ยังมีการนำปูนามาทำอาหารอีกหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นหลนปูนาชุบแป้งทอดยำปูนายำหน่อไม้ใส่น้ำปูหากต้องการที่จะซื้อปูนาที่ยังเป็นนะครับก็มีขายกันด้วยเช่นกันที่ตลาดแห่งนี้ปิดท้ายกันด้วยข่าวสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนแบบนี้ครับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างมากในขณะนี้ก็คือการไปเที่ยวชมดอกลิ้นมังกรที่น้ำตกล่มเกล้าพลาดอนนะฮะซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการออกดอกครั้งแรกตามโขดหินอย่างสวยงามตลอดระยะทางกว่า2 กิโลเมตรนายสุภกุลจันลาหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าปกติจะเดินเท้าเข้ามาจากถนนเพียงไม่ถึง100 เมตรเป็นเพียงน้ำตกชั้นแรกเรียกว่าล่มเกล้าซึ่งชั้นอื่นๆที่สวยงามก็มีอีกจำนวนมากโดยเฉพาะชั้นที่2เป็นชั้นที่เรียกว่าพาราดอนครับมีความสวยงามมากกว่านี้เนื่องจากเป็นน้ำตกที่มีความสูง20 เมตรลดหลั่นกันตามโขดหินอย่างสวยงามเสมือนน้ำตกทีลอซูจังหวัดตากกันเลยทีเดียวที่สำคัญในช่วงนี้ดอกลิ้นมังกรกำลังออกดอกเป็นสีชมพูสวยงามคาดว่านักท่องเที่ยวยังสามารถมาหาชมกันได้อีกประมาณ1 เดือนต่อจากนี้ไปทั้งนี้ปกติดอกลิ้นมังกรทั่วไปจะมีสีส้มหรือว่าสีขาวแต่ว่าที่นี่อุทยานภูหินร่องกล้าจะมีสีชมพูสดสวยงามและก็หาชมได้ยากไม่เหมือนที่อื่นๆที่เคยมีมาครับและทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวของพิษณุโลกฮอตนิวในสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ